และต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทั้งสองท่านเลยนะคะทั้งคุณวรวิทย์หมื่นศรีและคุณณัฐกรมังคลคิรีนะคะจาก NTT ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะต่อไปจะเป็นสปีกเกอร์อีกหนึ่งท่านนะคะที่ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆนะคะเราเก็บเอาไว้เป็นท่านสุดท้ายเลยนะคะหลังจากจบท่านนี้ไปเนี่ยต้องย้ำอีกทีว่าทุกท่านห้ามไปไหนโดยเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเรามีกิจกรรม Lucky Draw ค่ะจะมามอบของรางวัลจากแคทนั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่ย้ำกันไปนะคะว่าของรางวัลของเรานั้นหลายๆคนอยากจะได้อยากจะลุ้นกันวันนี้จะมีโชคหรือไม่ต้องรอติดตามนะคะก็กติกาเดี๋ยวสักครู่จะได้รู้กันอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะอยากจะมอบเวทีนี้ให้กับสปีกเกอร์ที่ส่งสัญญาณมาไกลจากฮ่องกงเลยค่ะ Ladies and gentlemen, please welcome Stephen Pang, Senior Vice President Asia, CIS and Oceania PCCW Global. สวัสดีครับ Good afternoon from Hong Kong. It's a great pleasure for PCCW Global to join the CAT Network Showcase once again this year. And first of all, let me wish everyone good health and safety. ให้ทุกคนสุขภาพสมบูรณ์ สวัสดีจากฮ่องกงค่ะ และความปลอดภัย PCCW Global เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงาน CAT Network Showcase อีกครั้งในปีนี้ก่อนอื่นใดทาง PCCW Global ขอใช้โอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะHybrid cloud is the mainstream, which is a combined implementation of public cloud and private cloud. Running services on public cloud is likely to be more cost-effective and scalable. We often see test environment, simulation, batch jobs, big data analytics running on the public cloud. การเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์แบบไฮบริดหรือการเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์ที่เป็น private และ public พร้อมกันกำลังเป็นกระแสสำคัญในโลกขององค์กรธุรกิจต่างๆในปัจจุบันเนื่องจากการใช้บริการ Public Cloud สามารถตอบสนองได้ดีกว่าในแง่ของการลดต้นทุนและความรวดเร็วในการปรับเปลี่ยนความต้องการใช้งานดังที่เราเห็นกันมามากในการใช้งานกับ Test Environment การจำลองงานต่างๆงานประเภท Batch Job และรวมถึงการใช้งาน Big Data Analytics บนระบบ Public Cloud For sensitive and confidential information, they will be stored in dedicated servers and storage systems protected by authorized access in a secured private cloud environment. สำหรับข้อมูลสำคัญและข้อมูลที่เป็นความลับข้อมูลเหล่านี้จะถูกจัดเก็บในเซิร์ฟเวอร์ที่มีระบบความป้องกันสูงและยังสามารถจำกัดการเข้าถึงได้โดยผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ Increasingly, enterprises began to utilize a combination of cloud providers, leveraging their individual strengths and benefits. So the flexibility of multiple cloud access is also critical. องค์กรธุรกิจได้เริ่มที่จะใช้บริการคลาวด์จากหลายผู้ให้บริการพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นเพราะการคำนึงถึงประโยชน์หรือความแข็งแกร่งของผู้ให้บริการที่มีความแตกต่างกันและนี่ทำให้องค์กรธุรกิจมองเห็นถึงความสำคัญในการที่จะเข้าถึง multiple cloud เหล่านี้ PCCW Global has facilitated the next generation connection by Console Connect. Console Connect is a software-defined interconnection platform that makes connecting to global partners, data centers, cloud-based business applications simple, predictable, and secure. PCCW Global ได้เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเชื่อมต่อแบบ Next Generation Connection ภายใต้ชื่อ Console Connect Console Connect เป็นแพลตฟอร์ม Software Defined Interconnection ซึ่งช่วยให้การเชื่อมต่อกับพาร์ทเนอร์ต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Data Center หลากหลายแห่งที่กระจายอยู่ทั่วโลกและแอปพลิเคชันต่างๆที่มีความสำคัญต่อธุรกิจ
รวมถึงระบบคลาวด์ที่มีอยู่ทั่วโลกให้เป็นไปอย่างง่ายดายคาดการณ์ได้และตอบสนองความปลอดภัยของทุกองค์กร It enables our customers to self-provision services and manage bandwidth requirements in real time anywhere across the network. ทางลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงระบบการติดตั้งและยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้งานแบนด์วิดต์ตามที่ต้องการได้ทันทีไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ From time to time, we may have short-term high traffic needs, and Console Connect can deliver private and temporary connections between connected sites, partners, or cloud workloads within a few clicks, and turn the connections up or down on demand. บางครั้งบางคราวความต้องการใช้งานแบนด์วิดต์ขนาดใหญ่ชั่วคราวมีความจำเป็น Console Connect ก็สามารถตอบสนองความต้องการในระยะสั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างไซต์หรือพาร์ทเนอร์หรือแม้กระทั่งปริมาณงานที่อยู่บนคลาวด์ให้เป็นไปอย่างง่ายดายแค่การคลิกไม่กี่ครั้งก็สามารถปรับเปลี่ยนแบนด์วิดต์ขึ้นลงได้อย่างที่ต้องการทันทีเลยค่ะ The beauty is you only pay for what you use, and this is a very effective way for cost control and cost savings, especially in this period of economic recession. ที่ดีไปมากกว่านั้นการใช้งานบริการเป็นไปตามที่ใช้งานจริงเท่านั้นและนี่สามารถช่วยให้องค์กรธุรกิจของคุณสามารถคุมค่าใช้จ่ายได้โดยเฉพาะในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันค่ะ Console Connect leverages PCCW Global MPLS network, which is physically separate to the public internet and features an uncontended, highly resilient and redundant core network with multiple low latency paths between countries. Console Connect ใช้ประโยชน์จากระบบ PCCW Global MPLS ซึ่งแยกออกจากอินเทอร์เน็ตโดยสิ้นเชิงและมีความ flexible หรือความยืดหยุ่นสูงมีหลากหลายเส้นทางครอบคลุมหลากหลายประเทศทั่วโลกอีกทั้งยังตอบสนอง low latency อีกด้วยค่ะ Console Connect is enabled in over 350 data centers in over 40 countries, of which your data centers, private and public clouds can be interconnected very conveniently. ปัจจุบัน Console Connect สามารถให้บริการครอบคลุมมากกว่า 350 Data Center ในมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก และนี่รวมถึงผู้ให้บริการ Private และ Public Cloud ต่างๆ จึงทำให้การเข้าถึงเป็นไปอย่างง่ายดาย In different parts of the world, you may have different desirable cloud providers to meet your business requirements. And Console Connect gives you just that flexibility and facilitate low latency and secure cloud-to-cloud connect as well. องค์กรธุรกิจต่างๆอาจจะมีความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการคลาวด์ที่หลากหลายตามความต้องการของสถานที่หรือประเทศนั้นๆ Console Connect ก็สามารถตอบสนองความต้องการที่แตกต่างเหล่านั้นได้โดยให้ low latency ในเวลาเดียวกันไม่เว้นกระทั่งการเชื่อมต่อระหว่างคลาวด์เข้าด้วยกันหรือที่เรียกว่า cloud to cloud connection ค่ะ Well, in order to let you experience the simplicity and extensiveness of a Console Connect, we have arranged test accounts for you to register and try out. And for more complex scenario, proof of concept is also possible, and our solution consultant will provide guidance and advice throughout the period. เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความสามารถและความสะดวกสบายของบริการ Console Connect ทางเราได้มีเตรียม Test Account ให้ทุกท่านได้สามารถลงทะเบียนและได้สัมผัสกับระบบแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีความต้องการหรือมี Solution ที่มีความซับซ้อนทาง PCCW Global มีทีมที่ปรึกษาที่พร้อมจะให้คำแนะนำกับทุกท่านรวมถึงการทำ Proof of Concept ให้ท่านได้เช่นกันค่ะ CAT and PCCW Global have a long history of strategic partnership working as one team, and CAT will have the full support from PCCW Global to deliver both the Console Connect platform and the NTT-DOS solution. So please contact the CAT Datacom team or our local representatives, Ms. Sirinapa and Non, whose email addresses are shown on the screen. Khopun Krab. CAT Telecom และ PCCW Global เป็นพาร์ทเนอร์และได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานาน
ทาง CAT Telecom ได้ร่วมมือกับ PCCW Global เป็นผู้ให้บริการระบบ Console Connect และ Anti-DDoS สำหรับลูกค้าในไทย ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงกับทางทีม CAT Datacom หรือคุณดิฉันสิรินภาและคุณวรนาจาก PCCW Global ตามอีเมลที่ให้ไว้ณที่นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ So let me now hand over to Mr. Gordon Lee, who will go through the anti-DDoS solutions with you. หลังจากนี้เราจะขอเชิญให้ทางคุณกอร์ดอนลีเป็นผู้มาบรรยายเกี่ยวกับ Solution Anti-DDoS ค่ะ Thanks for Stephen. Nice to meet you. First, I would like to introduce myself. This is Gordon Lee, taking care of anti-DDoS service in PCCW Global. I work for anti-DDoS service for almost 6 years. Today's topic is evolving of anti-DDoS service. In the coming 15 to 20 minutes, I take this opportunity to share my observation or historical journey on how PCCW Global anti-DDoS service move with the market available technologies and also market trend. สวัสดีครับ วันนี้คุณกอร์ดอนลีซึ่งรับผิดชอบ Anti-DDoS Product ให้กับ PCCW Global จะมาพูดถึงความเป็นมาและพัฒนาการของบริการป้องกันการโจมตีแบบ DDoS หรือ Anti-DDoS Service นั่นเอง โดยในวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงพัฒนาการและความเป็นมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ว่าทำอย่างไรถึงสามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปได้ Today's topic, anti-DDoS, evolving of anti-DDoS service. First of all, what is DDoS attack? Distributed denial of service. On the left-hand diagram, you can see that the DDoS attacker can control many bot computers or mobiles. Under hacker's command, those controlled machines can be initiated to generate access to the target victim. The red line represents the DDoS dirty traffic. They are dumb data, no meaning, but can be huge volume, like 100 gig, 200 gig. The eyeball or the end users, the blue color one, will not get any response from the server. So how to tackle DDoS attack? Look at the diagram in the right-hand side. To defend them, we have to build multiple scrubbing centers which can inspect and filter out the attack traffic. The scrubbing center should be able to absorb huge volume of traffic, like 400 gig. And the location of the scrubbing center should be distributed over the world so that we can absorb the traffic and clean the traffic near the attack origin. การโจมตีแบบ DDoS ก็คือการแฟลชข้อมูลจำนวนมหาศาลไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเหยื่อจนทรัพยากรรองรับไม่ไหวและทำให้ระบบล่มไปในที่สุดโดยจะเห็นว่าในไดอะแกรมทางด้านซ้ายแฮกเกอร์จะมีการควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือที่เป็นบอทจำนวนมากในการสร้างทราฟฟิกปลอมๆขนาดใหญ่ในระดับ100กิกะบิตขึ้นไปซึ่งแทนด้วยลูกศรสีแดงส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเหยื่อจนลิงก์เต็มและไม่สามารถให้บริการยูเซอร์ที่เป็นยูเซอร์จริงๆที่เป็นลูกศรสีน้ำเงินได้ดังนั้นวิธีที่จะจัดการกับการโจมตีในลักษณะนี้ก็คือไดอะแกรมทางด้านขวามือจะเห็นว่าเราจะทำการสร้างจุดคัดกรองหรือ scrubbing center ซึ่งแทนด้วยรูปโล่นะครับเพื่อที่จะตรวจจับการและคัดกรองทราฟฟิกปลอมที่เป็นการโจมตีออกไปโดย scrubbing center นี้จะต้องมีความสามารถในการรองรับทราฟฟิกขนาดใหญ่ได้และจะต้องตั้งอยู่ในโลเคชันที่กระจายไปตามจุดต่างๆในประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อที่จะกำจัดการโจมตีให้ได้ใกล้กับแหล่งต้นกำเนิดมากที่สุด So next, I will show you a very simple video to show how the attack of a DDoS. So first step, we will access our normal web pages. Second step, we will launch the DDoS attack. Third, we will take a look on what happened. So here is a very simple demonstration. First, we will access our normal web pages. Here is a web page domain
testweb1.pizzaglobal.com. The pages will refresh the time when it is accessed. So right now, it's working fine. So second step, we have our internal tool to launch anti-DDoS attack. The DDoS attack from the attacker server will be around 300 meg, and then our website server has only 50 meg internet pipe. So when we launch it, you can see 300 meg traffic attack is going to the website. So right now, we go to the IP address of the website, and then you can see that 300 meg of traffic coming out from the attacker and 50 meg going to the website. So later, we'll see what happened to the victim. So look at that. We, as an end user, try to access the web pages again. So you can see the timer in the pages no longer refresh. And then you can see the logo, it is already rolling. So it means we got no response from that pages. And then you can see the attack is going there non-stop. So under attack, the page cannot respond to normal people. So final step, we stop the attack first, and then let's see whether the website can be returned to normal. So right now we stop that, no more traffic from attacker and no more traffic to the web pages. So as an end user, we access that, and then it is working fine. Everything returns to normal. See? So the web page is no longer under attack. Okay, thanks for watching. So we go back to our presentations. Today, I will tell you how the historical journey of PCCW Global anti-DDoS surface to meet our customer demand. We have 3 goals. One is to provide the most resilient infrastructure, scrapping centers. Another one is to optimize the internet connectivity performance. We want that when anti-DDoS service is activated, it should introduce minimum jitter and latency to the customer applications. The third one is to be more protective. It means that the scrapping centers can help to defend more different types of attacks, not limited to DDoS only. PCCW Global ได้พัฒนาและปรับปรุง anti-DDoS service มาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์ของลูกค้ามากที่สุดโดยมีหลักอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกระบบโครงสร้างและ Scrubbing Center จะต้องมีความยืดหยุ่นต่อการให้บริการ 2. ต้องทำให้การเชื่อมต่อของลูกค้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อระบบ anti-DDoS เริ่มทำงานแล้วจะต้องเพิ่ม jitter และ latency ให้กับผู้ใช้งานให้น้อยที่สุด สุดท้ายคือความสามารถในการป้องกัน Scrubbing Center นั้นจะต้องป้องกันการโจมตีได้หลากหลายไม่จำกัดเพียงแค่การโจมตีแบบ DDoS เท่านั้น So first goal, when I pick up this anti-DDoS service in year 2015, I have rarely encountered DDoS attack of more than 10 gig size. But today, I see DDoS attack more than 500 gig almost once per 2 months. The attack size actually increased by 50 times. To catch up the dramatic DDoS size, we, PCCW Global, also expanded our anti-DDoS infrastructure. We built scrapping center from 1 location in Hong Kong in 2015 to 9 locations globally. The mitigation capacity increased from 30 gig to 2.2 terabits, 60 times increase. Hence, our infrastructure was kept on expanding. ย้อนไปเมื่อปี 2015 นะครับ การโจมตีที่มีขนาดใหญ่เกิน 10 กิกะบิตนั้นพบเจอได้ค่อนข้างยาก แต่ในปัจจุบันเราสามารถพบเจอการโจมตีที่มีขนาด 500 กิกะบิตได้ทุกๆ 2 เดือนด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าการโจมตีของขนาดของการโจมตีนั้นเพิ่มขึ้นถึง 50 เท่า เรามีการพัฒนาและขยายโครงข่าย anti-DDoS service อย่างต่อเนื่อง โดยเพิ่มจากที่มี Scrubbing Center เพียงแค่ 1 แห่งในฮ่องกงเมื่อปี 2015 เพิ่มเป็น 9 แห่งกระจายอยู่ทั่วโลกในปี 2020
และยังขยายความสามารถในการป้องกันจาก 30 กิกะบิตเป็น 2.2 เทราบิตหรือเพิ่มขึ้นกว่า 60 เท่าในปัจจุบันและยังจะขยายเพิ่มขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเพื่อให้รองรับขนาดการโจมตีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นกัน So here, the diagram shows you how are distributed scrapping centers. With more scrapping centers, we can prevent a single point of failure and also sustain the DDoS attack of higher size. The goal is to provide the service to our customer all the time. เมื่อเรามี scrubbing center กระจายอยู่หลายแห่งทั่วโลกแล้วเราจะสามารถป้องกัน single point of failure ได้รวมไปถึงป้องกันการโจมตีที่มีขนาดใหญ่และมั่นใจได้ว่าระบบจะสามารถพร้อมให้บริการลูกค้าได้ตลอดเวลา Second goal. Before, anti-DDoS service was to defend DDoS attack. As long as the DDoS attack was mitigated, the customer felt satisfied already. Now, the customer expectation is different. The customer expects you not to degrade the connectivity performance. With our PCB global service and DDoS service, we can quickly activate the DDoS mitigation within 1 minute. And besides, we have add a 3 to 5 milliseconds to the overall traffic path when DDoS protection is activated. It causes minimum impact to the connectivity performance. ก่อนหน้านี้นั้น anti-DDoS service จะคำนึงถึงความสามารถในการให้บริการการป้องกันเพียงอย่างเดียวแต่ในปัจจุบันนี้ความคาดหวังนั้นสูงขึ้นหมายความว่านอกจากจะป้องกันได้แล้ว anti-DDoS service นั้นจะต้องไม่ทำให้การเชื่อมต่อของลูกค้านั้นช้าลงด้วยซึ่ง anti-DDoS service ของเราก็ตอบโจทย์โดยสามารถตรวจจับการโจมตีได้ภายในไม่ถึงเวลา1 นาทีและเพิ่ม latency ให้กับระบบโดยเฉลี่ยเพียง 3-5 มิลลิเซกเท่านั้นซึ่งแทบไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานของลูกค้าเลย Here, we look at one example. In the diagram below, we PCB Global as the upstream to our customer. When our anti-DDoS service activated, we change the traffic flow within PCB Global network only. We take a very short time, like 30 seconds, to divert the traffic to our scrapping center. Besides, look at another example. When a DDoS protection is not activated, when a normal Hong Kong user ping a Hong Kong web server, the latency is around 3 to 5 milliseconds, as shown in the right top diagram. When DDoS protection is activated, we do the ping test again. The latency is around 4 to 6 milliseconds. Hence, the latency introduced due to anti-DDoS service is around 2 to 4 milliseconds. So you can see PCB Global anti-DDoS service can deliver premium internet connectivity performance. ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการ upstream ให้กับลูกค้าด้วยแล้วเราจึงสามารถควบคุมทราฟฟิกภายในเน็ตเวิร์กของ CNS2020 Global เองได้ทำให้ใช้เวลาน้อยมากเช่นเพียงแค่30 วินาทีในการเปลี่ยนทิศทางของทราฟฟิกมายัง scrubbing center ของเราจากตัวอย่างการทดสอบทางด้านขวาจะเห็นว่าก่อนที่ระบบป้องกัน DDoS จะเริ่มทำงาน latency ของ user ที่ฮ่องกงใช้ในการเชื่อมต่อเว็บไซต์จะอยู่ที่ 3-5 มิลลิเซกแต่หลังจากที่ระบบป้องกันเริ่มทำงานแล้ว latency จะขยับมาอยู่ที่ 6-4 มิลลิเซกเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเพียง 2-4 มิลลิเซกเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากและไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานของ user เลยจะเห็นได้ว่า anti-DDoS service ของ CNS2020 Global ตอบโจทย์การให้บริการพรีเมียมอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก Third goal. Before, anti-DDoS was the only single service. The customer just expected us to defend DDoS attack. It was good enough, but now it's different. The customer want more security service. Today, PCB Global can provide anti-DDoS service plus other security service like web application firewall service, anti-bot service. We can provide all together. And anti-DDoS service can also be tailor-made for gaming environment. It has its own SDK, software development kit. It's effective to handle DDoS attack in mobile or online gaming environment.
ก่อนหน้านี้ Anti-DDoS Service นั้นเป็นเพียงแค่บริการเดี่ยวๆมีหน้าที่เพียงแค่ให้บริการการป้องกันการโจมตีแบบ DDoS เท่านั้นแต่ในปัจจุบันความต้องการมีมากขึ้น PCCW Global ก็สามารถให้บริการ Web Application Firewall และ Anti-DDoS Service เข้าไปพร้อมกันเพิ่มเติมได้อีกด้วยเรายังสามารถปรับให้ตอบโจทย์สำหรับผู้ให้บริการเกมมิ่งต่างๆโดยมีชุดพัฒนา Software Development Kit หรือ SDK เป็นของตัวเองซึ่งตอบโจทย์และมีประสิทธิภาพมากในการป้องกัน DDoS Attack ในสภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมมือถือและออนไลน์เกมมิ่งอย่างในปัจจุบัน Here, I want to show you our customer case. The customer is an international finance institute. It provides real-time payment service like credit card, mobile payment to thousands of their end users. If its online transaction system failed up due to DDoS attack, it causes a huge damage to its reputations. At the end, this customer chose us, PCCW Global. We provide the customer always on anti-DDoS service. The customer traffic will pass through our scraping center for real-time traffic inspections. We combine premium internet service and anti-DDoS service together. Our service is cost-effective. ยกตัวอย่างการใช้งานจริงของลูกค้าสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับลูกค้าให้บริการ real time payment เช่น credit card หรือ mobile payment กับลูกค้าเป็นจำนวนมากซึ่งในการที่ระบบล่มแต่ละครั้งจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและชื่อเสียงของผู้ให้บริการเป็นอย่างมาก Anti-DDoS Service ของเราสามารถให้บริการแบบ always on ซึ่งจะเปิดระบบการป้องกันไว้ตลอดเวลาโดยไม่ว่าทราฟฟิกจะมาจากจุดไหนของโลกก็ตามจะต้องผ่าน scrubbing center ของเราก่อนและทำการตรวจจับการโจมตีแบบ real time โดยนอกเหนือไปกว่านั้นระบบของเรายังช่วยลดคอสให้กับลูกค้าอีกด้วยครับ Lastly, just to remind you that PCCW Global has a virtual booth in CAT event. Feel free to email us. ทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชม Virtual Booth ของเราได้ภายในงานนี้เลยนะครับรวมไปถึงสอบถามข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออีเมลส่งมาในภายหลังก็ได้ครับ Thank you. ขอบคุณนั่งเพลินแล้วกี่ดรอแล้วไม่ใช่เหรออ๋อยังว่าไงนะมีคนแปลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทางขวาเขานั่งอยู่ทางขวานี่คือคนแปลหรือเปล่าเมื่อกี้เขาแปลอยู่นี่ไม่ทราบว่าเขาจะแปลต่อหรือเปล่าThe console connection at Singapore to reduce the latency. Okay. The second question is to what extent COVID-19 has impact to the digital industry. Actually, since beginning of 2020, we experienced a twofold experience for traditional enterprise business. ให้แปลอีกคนนึงเป็นคนแปลไม่ใช่เหรอคะในนั้นน่ะฝั่งขวานะคะเป็นคนแปลหรือเปล่าคะอ๋อทั้งคู่เหรอคะอ๋อโอเคต้องแปลก็เมื่อกี้มีคำถามเข้ามา2คำถามนั้นก็คือว่าทางฮ่องกงจะมาประเทศไทยไหมนะครับเขาก็บอกว่าก็
คิดว่ามีแผนที่จะมาอยู่และคำถามที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับมี2 prop อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว so much Thank you so much to Mr. Stephen Pang and also Mr. Gordon Lee from PCCW Global Live from Hong Kong และเราก็ถือว่า exclusive จริงๆนะคะสำหรับเซสชันในวันนี้การเสวนาที่ครบทุกมิติจริงๆนะคะรวมถึงองค์กรที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอย่างฮ่องกงวันนี้ก็ให้เกียรตินะคะไลฟ์แล้วก็ตอบคำถามจากหลายๆท่านนะคะที่อาจจะสงสัยคล้ายๆกันวันนี้ก็ไขข้อข้องใจไปได้เยอะเลยนะคะแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นสำหรับงาน Cat Network Showcase 2020 นะคะวันนี้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับวันแรกของเรานะคะ New Normal นะคะแล้วเรียกได้ว่าสายเทคโนโลยีได้รับมุมมองได้เห็นนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆจากหลากหลายองค์กรชั้นนำจริงๆค่ะและในวันพรุ่งนี้ดิฉันได้เห็นทั้งรายชื่อของสปีกเกอร์ของเราและกิจกรรมต่างๆนะคะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะแต่ตอนนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เชื่อว่าทุกท่านน่าจะรอกันอยู่สำหรับช่วงอีกหนึ่งช่วงสำคัญนะคะก็คือ Lucky Draw นั่นเองค่ะจะมามอบให้กับผู้ที่เข้าชม Virtual Event ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะรูปแบบนี้สำหรับ Cat Network Showcase ประจำปีนี้ 2020 ค่ะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่า3รางวัลใหญ่ที่เราจะแจกกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้มีอะไรกันบ้างนะคะมีทั้ง Apple Watch Series 5 GPS นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่หลายคนอยากจะครอบครองเหลือเกินรางวัลที่2คือ VR headset ค่ะและรางวัลที่3ก็คือ Apple AirPods นั่นเองนะคะทั้ง3รางวัลนี้อีกไม่กี่นาทีจะมีเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเท่ากันนะคะและเราจะใช้วิธีการ random หรือว่าสุ่มรายชื่อจากคนที่ล็อกอินเข้ามารับชม Virtual Event ของเราในครั้งนี้นะคะซึ่งผู้โชคดีทางทีมงานก็จะติดต่อกลับไปผ่านทางที่อยู่ข้อมูลต่างๆการติดต่อที่ทุกๆท่านได้ลงทะเบียนได้ล็อกอินเอาไว้ตามนั้นเลยนะคะและไม่รอช้านะคะเราจะติดตามกันเลยนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกนะคะซึ่งของรางวัลชิ้นแรกที่เราจะแจกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะก็คือ Apple Watch Series 5 GPS นั่นเองนะคะเราจะทำการสุ่มกันตอนนี้เลยค่ะและผู้โชคดีที่ได้ Apple Watch Series 5 GPS ก็คือคุณอภิวัตรค่ะคุณอภิวัตรนะคะวุฒิสันติโชคขออภัยถ้าหากว่าอ่านชื่อผิดนะคะแต่ว่ามั่นใจว่าคุณอภิวัตรแน่นอนนี่คือผู้โชคดีท่านแรกแสดงความยินดีด้วยนะคะได้ Apple Watch ไปค่ะต่อเนื่องเลยนะคะชิ้นที่2ของเรานะคะเชื่อว่าหลายท่านตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่เพราะว่ายังเหลืออีก2รางวัลรางวัลต่อไปค่ะ VR headset ในยุคนี้ก็ไม่มีก็ไม่ได้นะคะและผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลชิ้นที่2ของเรา VR headset ก็คือผู้โชคดีก็คือ Global NTT โอ้โหไม่ธรรมดานะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามว่าใครเป็นคนลงทะเบียนภายใต้ชื่อนี้ Global NTT และท่านสุดท้ายค่ะทุกคนยังมีสิทธิ์ลุ้นกันอยู่สำหรับวันนี้รางวัลสุดท้ายที่เราจะแจกกันรางวัลที่3น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ Apple AirPods นั่นเองค่ะและรางวัลนี้จะตกเป็นของสุ่มกันเลยนะคะผู้โชคดีที่จะได้รับ Apple AirPods รางวัลสุดท้ายของวันนี้คือคุณจิตรศิริกลิ่นบุญนาคค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณจิตรศิริกลิ่นบุญนาคนะคะคุณอภิวัตรและคนที่ใช้ชื่อลงทะเบียนว่า Global NTT ทั้ง3ท่านถือว่าเป็นผู้โชคดีสำหรับวันนี้นะคะเราแรนดอมกันง่ายๆกติกาง่ายมากๆเพียงแค่ทุกท่านได้เข้ามาลงทะเบียนล็อกอินมาฟอรัมของเราซึ่งใครที่พลาดรางวัลไม่ต้องเสียใจค่ะวันพรุ่งนี้โชคก็อาจจะเป็นของคุณได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแน่นอนในช่วงท้ายเราก็จะมีการแจกรางวัลแบบนี้แต่รางวัลจะเป็นอะไรจะดีกว่าหรือไม่
แต่แอบรู้มาว่าดีมากๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามวันพรุ่งนี้เราจะได้กลับมาเจอกันนะคะแต่แน่นอนนะคะว่ากิจกรรมวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่การเสวนาจากกลุ่มบุคคลหรือว่าองค์กรชั้นนำอีกมากมายและเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเข้ามาอีกด้วยนะคะประเด็นน่าสนใจมากๆค่ะในช่วงท้ายของวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะยังมีแน่นอน Lucky Draw และเราจะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะจากคุณเบนชลาทิศนะโอ้โหคนนี้เสียงดีเป็นนักร้องคุณภาพมากๆเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องกลับมาเจอกันนะคะและอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่บอกไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นว่าเราต้องมาร่วมกันลุ้นและเชียร์นะคะกิจกรรมที่ได้แสดงศักยภาพของเด็กไทยในการสร้างสรรค์ผลงาน AR ในการพัฒนานวัตกรรมนี้นะคะใครจะได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน Virtual Reality Contest พรุ่งนี้เราไลฟ์กันสดๆดูกันแบบเรียลไทม์ด้วยนะคะและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับ Cat Network Showcase 2020 วันนี้ดิฉันเซนเมจากาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีค่ะ